Nobody can help ไม่เคยมีคนรอบตัวเป็นเลยคือเสแสร้งททรมานเหมือนกันนะบางทีเสียใจค่ะความทุกข์มันเป็นเหมือนขยะที่เราก็ไม่อยากเอาขยะของเราไปโยนในคนอื่นผิดหวังด้วยว่าไม่คิดว่าแบบมันจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าคนที่พูดก็คือเพื่อนสนิทเราด้วย You can't ditch it จริงๆแล้วหนูว่าคนอื่นเขาก็ไม่ค่อยได้มาสนใจอะไรแล้วเท่าไหร่พี่รู้จักโรคซึมเศร้าไหมคะไม่รู้จักครับเคยได้ยินเกี่ยวกับคำว่า black dog ไหมคะไม่ครับคุณนารู้จักโรคภาวะซึมเศร้าไหมคะพี่รู้จักโรคซึมเศร้าไหมคะค่ะก็พอรู้ในข่าวอะค่ะแล้วพี่เล่น Facebook แล้วเคยเห็นเกี่ยวกับข่าวเกี่ยวกับแบบโรคซึมเศร้าเยอะมากขึ้นไหมคะเยอะมากขึ้นค่ะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกิดอะค่ะไม่น่าจะเป็นไปได้อะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้สึกตัวเลยค่ะแต่ว่าแม่เป็นคนพาไปหาถึงรู้ว่าเป็นซึมเศร้าแม่น่าจะคิดว่ามันผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยแล้วมั้งครับอาจจะแบบญาติบอกมาอะไรเงี้ยแม่ก็เลยพาไปหาหมอคือเริ่มแปลกๆไปเริ่มไม่เข้าสังคมก็เลยขอตัดสินใจแบบขอแม่ให้พาไปหาหมอหน่อยอะไรเขาไม่ได้พูดกับเราตรงๆว่าเนี่ยคุณเป็นซึมเศร้านะอะไรเงี้ยแต่เขาให้ยามากินนะหนูกินแบบไม่ถึง3 เดือนได้ซ้ำจะเหมือนเคยกินเรารู้สึกว่ามันแบบมันเหมือนมันทำให้เราแบบลอยๆอ่ะเหมือนไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่ชอบก็เลยไม่อยากกินเอาตรงๆคือมันเหมือนทำให้มีความสุขกับปลอมๆไงก็ไม่รู้ว่าหนูคิดว่านะหนูก็เลยแบบแล้วที่น้องไพลินบอกว่าความสุขปลอมๆที่น้องไพลินรู้สึกอะแล้วแบบอะไรที่น้องไพลินเคยรู้สึกไหมว่ามันเป็นแบบความสุขจริงๆเหมือนเป็นที่เคยรู้สึกว่าเป็นความสุขจริงๆก็ตอนที่แบบไปทำงานพาร์ทไทม์มาแล้วแบบได้เงินอะไรเงี้ยอันนั้นน่าจะเรียกว่าความสุขจริงๆมากกว่าคิดว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปไหมเหมือนคนรอบเขาก็เข้าใจขึ้นว่าอ๋อเราเป็นซึมเศร้านะอะไรเงี้ยคือก่อนที่ยังไม่ได้ไปหาหมอเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรแต่พอไปหาหมอแล้วเขาก็บอกว่าเราเป็นซึมเศร้าอะไรเงี้ย So my friend I told my closest friend first and he would quiet but I asked him that you do understand right it's not like I am a serial killer or anything it's just mental illness and he said like who am I understand like I know this kind of thing and my other friends as well they're not shocked anything at all I'm also surprised how they like easily understand and help me get through everything when you have this disorder you be easily get angry you look anxious all the time and in my case my friend always understand that when I am a bit upset or angry they will assume that it's not me it's the disease it's the disorder that made me like this เหมือนดูไม่ค่อยมาแบบมาเหมือนคาดคั้นอะไรกับเรามากก็แบบปล่อยไปอะไรเงี้ยพอเข้าใจว่าเราแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยเป็นมีผลกระทบต่อสิ่งรอบข้างก็แบบการเรียนเราไหมเราโฟกัสยากไหมก็กระทบอะค่ะมันเหมือนแบบว่ามันไม่ค่อยproductiveมันเหมือนวันหนึ่งมันทำอะไรได้ดูแบบน้อยๆแล้วก็แบบเหนื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็นี่นะครับอ่านได้แป๊บๆก็เหมือนผ่านสมองไปอีกแล้วอะไรประมาณนั้นคือไม่ค่อยมีสมาธิจดจ่อเท่าไหร่เราเหนื่อยมันการที่เราจะลุกเพื่อมาใช้ชีวิตในประจำวันคือมันยากมาก You're gonna prepare that bad thing gonna happen all the times like they're never
like time of peace really. เคยน้อยใจตัวเองเหมือนกันค่ะว่าทำไมเราถึงเป็นจะก้าวเดินออกไปจากโลกนี้ก็คือมันยากเหมือนกัน คือแค่อยากให้เขามองว่าเราป่วยเราเหมือนคนป่วยที่เป็นหวัดธรรมดาแต่คือบางคนก็ยังไม่เข้าใจเหมือนเดิม It's like they don't really listen to me and what I'm going through, you know? Or maybe sometimes they kind of listen, but then they don't get it or understand the situations. It feels like you get blamed for catching the flu. Misconceptions include the stigma, which means that some people feel that those who come to therapy or to counseling, they have like misbehaviors or they are abnormal. And the other one is that, suddenly depression becomes like a fashion that, you want to have in both meanings. No one wants to have it because it will, obstruct you from functioning or doing things that you like. It's like when you label depression like a fashion, it means that you discredit people in a sense that you don't believe them. What we should do is to look past that label. It doesn't mean that, you don't fit this level of depression, then you're out. Everyone who has a problem or who seek help should be cared for, no matter if they have been diagnosed or not. So someone who said that I have depression, even though they don't fit with the criteria, the next question will be, what make you feel that you have depression or what make you feel depressed? And just to listen to them, because at the end, what they are asking for is someone to listen to them, right? The key part is that the fact that they say it means that they're asking for help. So what people can do is to ask what help do they need. I mean, it sounds simple, but not many people do that because we might be afraid of, I don't have time, or it's too depressing, or it's too kind of like, sort yourself and bye-bye. And that is usually what happens. Seeing depression as a fashion, the risk of it is that we might dismiss people and treat them as if they don't have the right to ask for help. And about the stigma, again, the risk of the stigma is that people don't seek help, right? Because society label them as abnormal, there's something wrong with them. They feel that they are not listened to, and that their problem is not, maybe it's not strong enough, or that no one cares about them. And when they don't ask for help, nobody can help. And you can see, on the news that when someone committed suicide and people around them say that, I'm surprised because they look so happy or normal, or and maybe that's why they don't ask for help, because they feel that they can't do it. If being a functional issue make people come to seek help more than being a stigma, then that's better, because the risk of it is less than the first one. How do you think family and friends should help people who is currently undergoing these mental conditions? What they shouldn't do is say something like, there are many people who feel worse than you. What they should do is
just asking like, how are you? How are you feeling? But then before asking that, you should get ready to be able to listen. So it's not like, oh, how are you? How are you feeling? And then the other person say, no, not good. I have like, a bad day. And then you say, it will be fine. And then you change the subject, which is not good because it shows that you can't listen to them. So first of all, you have to ask yourself like, can I listen to this person? If you can't, suggest them to go to see a professional. If you can, then ask. And even a little, you don't need to kind of listen to them all day. Say if you say that, okay, I have half an hour and I would like to hear what you say about how you feel. Then you just paying attention to what they say, listen to them. I think that helped a lot. And then at the end you can suggest them. But then when you suggest, you don't suggest like, that this is very weird, like you should go to see someone. So just suggest it as if that is normal, it's common. And I think that is what people want. ถ้าจะบอกว่ากระตุ้นให้ออกมาใช้ชีวิตอาจจะไม่ทำอย่างนั้นเนาะคือเรารู้สึกว่าในจังหวะที่คนเศร้าและอยากเก็บตัวสิ่งที่เขาต้องการไม่ได้มีอะไรมากกว่าการยอมรับยอมรับในความเศร้านะยอมรับในการตัดสินใจเลือกของเขาที่จะเก็บตัวอะไรเงี้ยเพราะงั้นการบอกว่าคุณต้องออกมาใช้ชีวิตอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการไม่เข้าใจเขาแล้วก็ผลักออกไปว่าเฮ้ยเอ็นอย่าแบบมัวแต่เก็บตัวออกไปข้างนอกเลยซึ่งมันจะเป็นการรู้สึกที่แบบเหมือนไม่เข้าใจอย่างสื่อสังคมออนไลน์เงี้ยหรือว่าอะไรออนไลน์จะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะเป็นประตูเล็กๆที่จะเข้าถึงคนที่เก็บตัวกลุ่มเนี่ยเพราะว่าคนกลุ่มนี้บางทีเขาไม่อยากสัมผัสกับผู้คนโดยตรงนะเขาก็อาจจะเลือกที่จะนั่งเปิดคอมอยู่ในห้องในงานที่เศร้าแหละถ้าเราสามารถมีสื่ออะไรบางอย่างที่มันสื่อสารหรือว่าถ่ายทอดไปสู่เขาโดยตรงได้ว่าในภาวะที่คุณกำลังเป็นอยู่นี่มันอาจจะเกิดขึ้นมาจากอะไรได้บ้างถ้าเราทำให้เขาเห็นว่าเราสามารถเข้าใจเขาได้ในภาวะที่เขาเป็นและสิ่งที่เขาเป็นนั้นมันโอเคคุณก็เป็นได้เพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณเป็นนี้มันก็อาจจะบั่นทอนชีวิตคุณในบางด้านเนาะ เพราะงั้นมันมีวิธีอื่นไหมล่ะที่เราจะสามารถใช้ชีวิตได้มีความสุขมากกว่านี้แล้วเราก็ค่อยๆชวนเขาดูว่าเขาจะสามารถออกจากตรงนี้ได้ยังไงอย่างค่อยเป็นค่อยไปโดยที่อาจจะแบบไม่ได้บังคับให้ออกไปข้างนอกทันทีเนาะแต่การออกไปเจอผู้คนบ้างหรือว่าการออกไปพูดคุยบ้างทำให้คุณได้เห็นอะไรบางอย่างมากขึ้นกว่ากรอบแนวคิดที่คุณกำลังมีการรับฟังผู้คนการฟังคนอื่นมากๆการฟังคนที่ประสบการณ์ชีวิตด้านอื่นอาจจะทำให้คุณเห็นโลกกว้างขึ้นแล้วมันอาจจะทำให้ความทุกข์ของคุณเนี้ยมันได้คำตอบบางอย่างหรืออาจจะเบาบางลงบ้างประมาณนั้น When people come to counseling or through therapy, then in the first few sessions, it's like you go to see a stranger. Of course, you feel like you don't want to talk much in details, and so in the counseling process, it takes time to build a relationship. Once a client feels that, all right, okay, when I express myself or my emotions, and a counselor can listen to me without judging me or without feeling that I am too much for them. Then once a client has kind of noticed that, they start to learn that actually it might not be too bad. The problem that they have, people might be able to listen to them. Then they can transfer to the outside world or outside counseling, or they might learn to cope with a disappointment. It might not be everyone who will be able to listen to you, and all this can be explored and learned through the process of counseling. It's like a life experimental room for you, to transfer to outside world. Do you think if there's any impact from social media, given that now there are more people become aware of this sickness? ในมุมมองนักจิตวิทยาเนี่ยก็จะมีคนที่ทำสื่อได้น้อยยังน้อยอยู่
คอนเทนต์กระแสหลักก็จะมาจากกลุ่มผู้ป่วยแล้วก็จิตแพทย์ซะเยอะซึ่งจริงแล้วเรารู้สึกว่าบางครั้งมันยังไม่รอบด้านมันยังมีบางอย่างที่มันขาดอยู่โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการรับมือกับชีวิตตัวเองด้วยตัวเองเหมือนอย่างนี้แล้วกันเรียกว่าสอนคนว่ายน้ำบางทีคนที่เป็นมีความทุกข์มีความเศร้ามันเหมือนคนที่จะจมน้ำนะบางทีถ้าเราไม่ได้หัดที่จะว่ายน้ำหรือลอยตัวด้วยตัวเองมันก็เหมือนคนที่จะจมเรื่อยๆบางครั้งการใช้ยามันก็อาจจะช่วยได้ในเชิงคล้ายๆว่าห่วงยางโยนตุ้มกล่องรับลอยเลยแต่ประเด็นคือว่ามันอาจจะช่วยได้ประมาณหนึ่งในการช่วยคนไม่ให้จมน้ำแต่คำถามคือเราต้องพึ่งพาไอ้ห่วงยางนี้ไปถึงนานแค่ไหนกระแสเรื่องสุขภาพจิตมันจะเป็นเทรนด์ที่มาแค่ไม่กี่ปีเร็วๆนี้เองมันอาจจะเป็นสิ่งที่พยายามรณรงค์มาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่ดูเหมือนเป็นเรื่องทั่วๆไปที่พบเจอได้เท่ายุคนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างขาดมากในประเทศไทยที่แบบคนจะรู้เรื่องนอกตัวเยอะแต่รู้เรื่องในตัวน้อย As a friend or as a family member, you might say that it's fine and we all educated, so we don't think that people to go to see a counselor or a doctor that they are abnormal. Like we are fine with it. มันมีคำพูดไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากได้ยินนะเราก็ไม่ได้อยากได้ยินคำว่าสู้ๆนะณตอนที่เราดิ่งจริงๆก็คือเรารู้สึกว่าเราสู้มาตลอดอะแล้วเหมือนเขาทิ้งให้เราสู้อยู่ตัวคนเดียวโดยที่เขาพูดว่าสู้ๆนะให้กำลังใจแต่เขาไม่แม้แต่จะยื่นมือเข้ามาช่วยอะไรเลยอยากบอกอะไรกับตัวเองบ้างแต่คิดว่ามันก็คงจะผ่านไปได้แหละอย่าเพิ่งยอมแพ้ให้กับตัวเองแล้วก็โลกนี้อยากให้สู้ต่อเพราะว่าเราก็ยังมีคนข้างหลังที่เราต้องดูแลเขาต่อไป It's so dark in the room and the ceilings are high. You know the feeling, you've been here before. It's a broken old pew and it's an echoing cry. Don't sell yourself short on breath, heavy on time. You lost the words but you found the rhyme. It's all just poetry now. The walls are singing hallelujah, amen. The walls are singing